เบื้องหลังชีวิตลูกหนังของชนาทิพย์สงกระสินเริ่มต้นตั้งแต่ยังไม่ลืมตาดูโลกเขาเป็นที่รู้จักในวงกว้างของเมสซี่เจแต่คุณพ่อของเขามีความฝันโดยตลอดว่าอยากให้ลูกชายเจริญรอยตามแข้งแห่งตำนานย้อนกลับไปเมื่อเกือบ30 ปีก่อนจุ้งก้องภพสงกระสินพ่อค้าขายขนมหวานผู้บ้าบอลแต่ไร้พรสวรรค์หวังให้ลูกชายเก่งฟุตบอลเหมือนดิเอโก้ มาราโดน่าตำนานลูกหนังในดวงใจของเขานั่นทำให้เขาตัดสินใจไปวัดไร่ขิงเพื่อบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยที่ว่าที่บ้านพ่อเป็นทั้งครอบครัวนับถือหลวงพ่อวัดไร่ขิงอยู่แล้วก็เลยบนบานหลวงพ่อว่ามีลูกก็อยากให้เกิดมาเก่งเหมือนมาราโดน่าอะไรเงี้ยแต่ตอนไปคลอดก็เจก็เกิดเดือนตุลาเหมือนกันนะเกิดเดือนตุลาเดือนแล้วก็ตัวออกมาตัวเล็กเหมือนกันแล้วก็เป็นดวงอะไรที่พ่อคิดว่าคงใช่แล้วพอประมาณ 3-4 ขวบเนี่ยเมื่อก่อนพ่อผมอ่านหนังสือพิมพ์ฟุตบอลสยามกีฬาพ่อผมก็จะเอามาขยำเหมือนแบบเจ๊บอลเตะอะไรเงี้ยผมก็เตะตอนนั้นผมก็ไม่รู้เรื่องอยู่แล้วอะไรเงี้ยเป็นเด็กบ้านผมทำพวกขายขนมหวานอะไรเงี้ยพ่อผมก็จะคั้นกะทิอยู่หน้าพ่อผมก็สอนปุ๊บแล้วไปคั้นสอนก็ไปคั้นอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบเจ๊ทำความคุ้นเคยกับบอลอะไรเงี้ยก็ดอกดึงครึ่งดูดเลี้ยงส่งมงยิงนี่เป็นคำพูดของพ่อผมเลยสโลแกนก็ซ้อมแบบทุกวันมันเป็นสิ่งที่น่าเบื่อมากพอเริ่มโตเราไม่รู้จุดหมายว่าเราซ้อมไปทำไมคือเราซ้อมทุกวันเราเบื่อมากเลยคือแบบเราต้องอยู่กับมันทุกวันฟุตบอลทั้งที่ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเราชอบหรือเปล่าชนาทิพย์ถูกคุณพ่อก้องภพเขี่ยวเข็นอย่างหนักและบางครั้งก็ต้องถูกลงโทษแรงๆเมื่อไม่ตั้งใจฝึกซ้อมเวลาเขากลับมาจากโรงเรียนให้เขาเปลี่ยนชุดเสร็จชุดนักเรียนนะเปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยก็เป็นชุดนักกีฬาก็ให้เขาใส่รองเท้าอนุบาลใส่กางเกงแมนยูเสื้อแมนยูอยู่หน้าบ้านแล้วก็ให้เขาคึงบอลอะไรบอลอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละนั่นคือจุดเริ่มต้นเรียกว่าทักษะให้มันเกิดกับบอลบางทีเขาไม่อยากซ้อมเราก็บอกว่าเจ้ไม่ซ้อมบอลใช่ไหมเข้าไปทำงานนะแล้วเย็นก็ไม่ห้ามไปนั่งเล่นเกมคอมพิวเตอร์นะที่เมื่อก่อนมีร้านเกมพ่อจะให้20 บาทถ้าเขาซ้อมบอลพ่อจะให้เขา20 บาทชั่วโมง2 ชั่วโมงประมาณนี้ก็หลอกล่อเขาพ่อผมเป็นคนก็ค่อนข้างที่ใจร้อนอะไรเงี้ยผมทำอะไรไม่ได้ใจนะคือแบบตบเลยจริงพอตบปุ๊บแม่ก็ห้ามก็เหมือนว่าเฮ้ยมึงตบลูกทำไมอะไรเงี้ยด้วยที่ว่าสมัยก่อนมันมีทีมชาติเกาหลีไม่น่าจะทีมชาติเอาระดับสโมสรทันยางเนี่ยมาเตะที่สนามสุขเนี่ยโค้ชเขานะถ้าทีมเขาทำไม่ได้นะโค้ชก็เรียกเข้าห้องเลยนะพ่อก็ไม่เคยเห็นหรอกก็ฟังจากเขาเล่ามาจากหนังสือพิมพ์เขียนมาพ่อก็อ่านมาเรียงหน้าเรียงตัวเลยตบโพคนละทีเลยลงลงโทษอย่างนั้นเนี่ยแต่ก็ต้องยอมเขาเพราะว่าเกาหลีเขาเป็นชาติที่วินัยเข้มแข็งแล้วพอไปฟุตบอลโลกจริงของเราไม่เคยไปเพราะการฝึกสอนและเขี่ยวเข็นอย่างหนักหน่วงทำให้ชนาทิพย์มีทักษะเหนือคนในรุ่นเดียวกันอย่างเห็นได้ชัดแต่เพราะรูปร่างที่เล็กกว่าใครๆก็ทำให้เขาถูกปรามาส
และพูดจาดูถูกเข้าบาดใจตั้งแต่เด็กความเป็นซูเปอร์สตาร์ที่ผู้คนห้อมล้อมมากมายคือตัวตนของชนาทิพย์สงกระสินในปัจจุบันเพราะฝีเท้าที่ประจักษ์ไปทั่วภูมิภาคอาเซียนแต่ในวัยที่เขาเริ่มโตตามเพื่อนไม่ทันก็มีคำพูดดูถูกถาโถมใส่เขามากมายแล้วพอเพื่อนเริ่มตัวใหญ่เราสู้เบสิกได้แต่แรงมาท้าเราสู้ไม่ได้อันเนี้ยก็มีโค้ชก็มาแบบบอกว่าไปหากินทางดอกบอลดีกว่าผมดอกบอลเก่งไงอะไรเงี้ยก็คือเป็นแชมป์ดอกบอลอะไรเงี้ยแล้วก็เบสิกผมก็ค่อนข้างที่จะดีอะไรเงี้ยแต่ตัวเล็กพอบอลเด็กอ่ะส่วนมากเบสิกเขาไม่ค่อยใช้เมื่อก่อนอ่ะวิธีการยังไม่ค่อยมีก็เหมือนแบบวิ่งชนกันอย่างเดียวอะไรเงี้ยโรงเรียนพาณิชยการราชดำเนินคือสถาบันที่เป็นพันธมิตรกับ BEC เทโรศาสนะสโมสรต้นสังกัดแรกในชีวิตค้าแข้งของชนาทิพย์สงกระสินแม้เคยถูกคุณครูบางท่านปรามาสแต่ครูโอคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการผลักดันก็คือเจเนี่ยเป็นเด็กที่หนึ่งคือเขาไม่ได้เล่นแค่เท้าเดียวเขาซ้ายถนัดเท้าขวาแต่เล่นได้สองเท้าแล้วก็เรื่องของความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยบางทีอยู่กับเท้าเขาเอาบอลจะเขายากแล้วก็การเปิดบอลคือมีพรสวรรค์การให้บอลที่ดีอยู่กับบอลอยู่กับตัวไม่เสียง่ายอันนี้คือที่มองนะที่มองสัตรีระไม่ได้เป็นปัญหาของการเล่นฟุตบอลเวลาผมได้บอลผมก็จะฝากไปที่เจก่อนแล้วก็วิ่งไปข้างหน้าช่องตรงไหนก็ได้ครับแล้วก็เรียกแค่เจบอลก็จะมาหาเราทันทีแบบไม่รู้ว่ามาได้ไงเลยครับแค่เรียกว่าเจเขาก็ส่งมาให้เราได้เลยครับฝีเท้าของเขาโดดเด่นและในที่สุดเขาก็จะรับโอกาสจากแอนดรูว์ออสโค้ชทีมเยาวชนของสโมสร BEC เทโรศาสนะจนได้เข้าสู่ทีมตั้งแต่อายุ 18 ปี Yeah, I remember it clearly. It was at Tai Po in a small tournament for the under-20s. It was BC Tero against TOT, and he was playing right wing for TOT. Yeah, he was fast, doing a lot of dribbling, always wanting the ball, getting back up after he'd been tackled and kicked. Sort of the Chanatip that you know now, but playing on the right wing. แมตช์แรกโค้ชเขาก็ยังไม่เชื่อใจเจก็ให้เล่นประมาณ20 นาทีอะไรเงี้ยต่อไปครึ่งต่อไปก็ครึ่งหนึ่งพอหลังๆปุ๊บพอเห็นฝีเท้าเจดีเขาให้เริ่มเลยแล้วมันมีแมตช์ที่ TOT ไปเจอเทโลเรื่องอ่ะก็เจก็ทำผลงานได้ดีแล้วรุ่นพี่เขาก็รู้ว่าเจเป็นนักบอลตัวเล็กจริงแต่ทักษะเขาสูงเขาบอกเวลาเจได้บอลปุ๊บเขาก็ตะโกนผมนั่งอยู่ข้างๆอัศจรรย์อ่ะที่ไม่มีหลังคาอย่าพูดแล้วพวกปีเตอร์บัคเลอร์แอนดรูว์ออสอะไรพวกเขาเห็นเขาก็เลยถามอาจารย์พยงทำไมอาจารย์พยงนั่นเด็กยูทำไมใช่ไหมอะไรจะคุยกันนะแล้วทำไมยูไม่เอามา Nobody saw him before. It's because physically he's a little bit small and he need to get more power. But at that time he worked a lot to get more power, make a lot of fitness. So now he get a little bit more powerful, and this helps us a lot.to improve and to play at the highest level. เจนี่เก่งในเรื่องของความตั้งใจที่อยากกระทำแล้วเขาก็พยายามพัฒนาตัวเองจริงๆสังเกตได้จากเรื่องไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมเนี่ยเจพัฒนากลับบ้านมันก็ยังไปซ้อมกับพ่อเวลากลับนครปฐมก็ยังไปซ้อมตัวให้พ่อติวให้อยู่มันแสดงถึงว่าเขาพยายามเขามีความกระหายที่อยากจะพัฒนาตัวเองเมื่อชนาทิพย์ฉายแววเขาก็ได้รับโอกาสครั้งใหญ่และชายที่ให้โอกาสนั้นคือน้าช่วยสมชายช่วยบุญชุมที่ทำให้ฝีเท้าของเขาถูกพูดถึงไปไกลในระดับทวีปครั้งแรกกับทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีรอบคัดเลือกตอนนั้นผมเห็นเด็กคนนี้ตั้งแต่วันนั้นมา
มันมีความรู้สึกว่ามันใช่นะก็มองเด็กคนนี้ว่าเทคนิคส่วนตัวความคล่องตัว ถึงแม้จะรูปร่างเล็กเนี่ยเขาสามารถหลบ2 คนได้ในเวลากระชั้นชิดเนี่ยผมก็มองว่าเขามีอนาคตแน่ยิ่งมาเห็นตอนเยาวชนทีมชาติเขาเล่นกับเกาหลีและญี่ปุ่น ซึ่งรูปร่างใหญ่กว่าเขามาแต่เขาก็สามารถหลบหลีกแล้วก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเล่นเลย ถ้าเรามองเนอะทีมบาร์เซโลนามีเมสซี่เราก็จะมองว่าเนี่ยใช่เมสซี่ ทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวชนาทิพย์และพลพรรคช้างศึกจูเนียร์ชนะทั้งเกาหลีใต้เสมอญี่ปุ่นจนทะลุผ่านเข้าสู่การแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายมันทำให้สโมสรชั้นนำเมืองไทยพุ่งเข้าหาเพื่อล่าลายเซ็นเขาไปสู่ทีมอาชีพแต่สุดท้ายเขาก็เลือกมังกรไฟ BEC Teroวันที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2555 ชนาทิพย์สงกระสินลงเล่นอาชีพครั้งแรกให้กับ BC Tero ภายใต้การคุมทีมของแอนดรูว์ออสพบกับเมืองทองยูไนเต็ดนัดประเดิมสนามไทยลีกฤดูกาล 2012 ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าจะได้ลงเขาตอนขึ้นเกมเนี่ยเอาพี่เชอรี่ลง แล้ววันนั้นผมก็เหมือนรถติดก็นั่งมอไซค์ไปเลย พอนั่งไปดูชื่อในกระดานเอ้าลงเฉยผมจะเล่นปีกไงตอนนั้นแอนดูเขาชอบจ่ายให้ผมเล่นปีกแล้วตัดเข้าในอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกตื่นเต้นมากเป็นแมตช์ที่ตื่นเต้นแบบโคตรตื่นเต้นเลย Well, they ended up being champions that year and they went undefeated under Jokanovic. He played very well. Everybody was surprised that he was playing, that he'd been given an opportunity. But he proved that he was good enough. I think he won the penalty for us to equalise. He caused a lot of problems to the champions and yeah, really it was an excellent debut. เกมที่ 7 ของฤดูกาล 2012 BC ทีมต้นสังกัดของเขาบุกไปเยือนการท่าเรือและชนาทิพย์วัย 18 ปีดังกระหึ่มจากการลากบอลหลบผู้รักษาประตูก่อนจะเลี้ยงเข้าประตูไปฤดูกาลนั้นชนาทิพย์พาเทโรจบอันดับ 3 ของลีกและผลงานของเด็กน้อยร่างจิ๋วที่ส่วนสูงไม่ถึง 160 เซนติเมตรสร้างความประทับใจให้กับวินฟรีด เชฟเฟอร์เข้าเต็มเป้าเขาถูกเรียกติดชุด Kings Cup และสร้างความน่าตื่นตาตื่นใจด้วยการล็อกหลบกองหลังสิงคโปร์ในซูซูกิคัพ 2012 นัดชิงเขาบอกว่าเล่นตำแหน่งผมบอกว่า left wing อะไรเงี้ยก็เราก็มั่วๆไปตอนนั้นแต่เราก็พอรู้เรื่องเขาก็โอเคแล้วเขาก็ยิ้มแล้วเขาก็เดินจากไปแล้วก็หลังจากนั้นมาไม่นานมีคิงคัพเขาก็เรียกเหมือนเขาเรียกผิดตอนแรกเรียกผิดเหมือนเขาอยู่ต่างประเทศแล้วเขาไปเรียกพี่เจจักริดเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วก็พี่เจจักริดก็สนิทกับผมมากอะไรเงี้ยแล้ววินนี่กลับมาบอกเจสมอเขาก็เลยโทรมาหาผมเข้าไปอะไรเงี้ยตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้ลงอะไรเงี้ยวินนี่เขาก็กล้าที่จะใช้เด็กอย่างผมลงไปเจอเวียดนาม45 นาทีไม่ประมาณ60 นาทีแล้วก็เจอสิงคโปร์นัดชิงซึ่งผมรู้เลยว่าเราต้องเล่นให้ดีให้ได้เราต้องยอมรับว่าโค้ชวินเฟตที่เคยคุมทีมชาติไทยมองเห็นได้มาดูแล้วก็มองเห็นอนาคตของเด็กคนนี้เราก็เอาไปติดทีมชาติเจเป็นนักเตะที่ดีที่สร้างความแตกต่างให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ครับผมว่าผมก็ไม่แน่ใจไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าจะมาถึงขนาดนี้แต่พอผมเห็นเจที่ติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกแล้วผมเห็นเขาเล่นผมคิดว่าเขาไปได้ไกลมากกว่านี้ครับพี่เป็ดเขาบอกว่ามึงเก่งจริงว่ะไม่เคยเห็นใครเก่งเท่ามึงเลยอะไรเงี้ยเขามาพูดอย่างเงี้ยผมก็ยังจำได้ก็ยังเก็บความรู้สึกดีๆไว้แต่ก็เราก็ไม่คิดว่าเราเก่งเลยเราก็พัฒนาต่อไปครับจุดเริ่มต้นจากการโชว์ของในนัดชิงซูซูกิคัพ 2012 ทำให้เขามั่นใจชนาทิพย์พัฒนาฝีเท้าตัวเองให้เติบใหญ่จากดาวรุ่งกลับเป็นนักเตะทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของเกียรติศักดิ์เสนาเมืองไปคว้าอันดับ 4 เอเชียนเกม
กลับมาช่วย BC เทโรศาสนะคว้าแชมป์ลีกครับถ้วยแรกในรอบ 12 ปี และพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ซูซูกิครับ 2014 สุดยิ่งใหญ่เมสซี่เจชื่อนี้เริ่มกระชอนไปทั่วเอเชียแต่เขาพัฒนาตัวเองไม่หยุดหย่อนปี 2015 ชนะทิพย์เจอกับช่วงเวลาที่ไม่ดีนักเขากำศึกหนักทั้งกับสโมสรและทีมชาติไทยและไม่สามารถช่วยให้ BC เทโรรอดพ้นการตกชั้นก่อนต้องจำใจย้ายไปเมืองทองในฤดูกาล 2016 ซ้ำร้ายกว่านั้นเขายังต้องพลาดโอกาสย้ายไป FC โตเกียวด้วยทำไงได้เนี่ยก็ฟุตบอลก็ผมว่าสตาร์เขาก็ลิขิตมาเหมือนกันเลยนะว่าให้มันเกิดแบบนี้แต่นักฟุตบอลหรือทีมมันไม่มีใครเล่นแล้วอยากแพ้อะไรเงี้ยแล้วผมก็ยังอยากที่จะอยู่เทโรแบบตลอดไปอยู่แล้วตั้งแต่เด็กและสัมภาษณ์มาก็ไม่เคยคิดที่จะแบบไปทีมไหนอะไรเงี้ยแต่คืออยู่ๆเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้รู้แต่ว่ารับโทรศัพท์ก่อนวันหนึ่งแล้วก็เข้าไปเมืองทองนะใช่ตอนนั้นเหมือนมีโตเกียว FC โตเกียวหรืออะไรมาเนี่ยแหละจะมาแล้วก็มีเกิดวงในเขาคุยกันเหมือนว่าเปลี่ยนปุ๊บก็ไม่เป็นไรก็ผมก็ทำหน้าที่ของผมต่อไปเจชนะทิพย์อาจเสียโอกาสครั้งใหญ่ในการไปค้าแข่งเจลีกกับ FC โตเกียวแต่การได้เล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมชาติไทยทำให้เขายิ่งพัฒนาเขาเถลิงบัลลังก์แชมป์ลีกกับกิเลนพยองอย่างยิ่งใหญ่เกมแล้วเกมเล่าที่เขาโชว์ผลงานได้แบบสุดยอดในฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกกับทีมชั้นนำเอเชียก่อนจะพาไทยเป็นแชมป์อาเซียน 2 สมัยซ้อนพร้อมกับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมอีกครั้งฝีเท้าและผลงานที่ยอดเยี่ยมสม่ำเสมอในทุกระดับทำให้ชนาทิพย์ถูกคอนซาโดเล่ซัปโปโรทีมน้องใหม่เจลีกคว้าตัวไปด้วยสัญญายืมตัว 18 เดือนเป็นคนไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ลีกอาชีพสูงสุดของญี่ปุ่นและเขาพร้อมแล้วโอกาสไม่ได้มีบ่อยๆถ้าผมไม่ได้ไปครั้งนี้ผมว่าอนาคตผมคงไม่ได้ไปแล้วล่ะมันเหมือนปิดกั้นโอกาสของเราไปแล้วเลยแต่นี่ผมอยากไป Jay is a person who's very open. He's always in a good mood. I think he will be supported by all his partners who are going to love him there. The fans are going to love him, so he will have everything to improve and to do a good job. So I think he can succeed for sure. ผมยกตัวอย่างเหมือนกับอย่างปียพงษ์ที่เคยไปไอ้ลักกี้โกทาตานะฮะนักเตะคนปียพงษ์ก็ก่อนที่จะไปก็ไม่ได้เก่งอาจจะไม่ได้เก่งเท่าเจด้วยซ้ำแต่ปียพงษ์มีพรสวรรค์ใช่ไหมเด็กมีพรสวรรค์พอไปปั๊บไปเจอพรแสวงก็มาไปเจอคนที่อัดเรี่ยวแรงหรือว่าซ้อมอย่างมีระเบียบขึ้นมาปียพงษ์เก่งอย่างไม่น่าเชื่อมันจะเป็นเหมือนกันจะคล้ายกัน Every year he kept getting better, and that's what I would say to any young player. If you're good one year, that doesn't mean you want to stay the same the year after. You need to improve. And Chanatip's got better every year, and he's now 24, and he's going to try and go to Japan, and hopefully he can get better again. And that's the trick. Don't stand still. Don't think, hey, I'm good now. I don't need to improve. He's always trying to improve, and that's what sets him apart from nearly everybody else. ซึ่งถามว่าถ้าเขาได้รับโอกาสเนี่ยผมมองว่าเขาเล่นได้แน่นอนนะไม่ได้เกี่ยวกับสรีระจริงๆแล้วเขาเล่นได้ครับคือถ้าเขาได้รับโอกาสเพราะเจเนี่ยจะเป็นเด็กที่พอได้รับโอกาสแล้วเขาจะไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยทาร์เก็ตเขาสูงคือเขามุ่งมั่นคือณตอนนี้ก็ผมก็แกล้งแซวเขาว่าเจไม่ต้องไปนะมั้งญี่ปุ่นเล่นในประเทศไทยก็พอแล้วด้วยหนึ่งหน้าที่การงานด้วยเงินเดือนหนูแล้วด้วยหนูก็ทุกวันนี้ความดังของหนูก็รู้อยู่เขาบอกไม่เอาเขาก็ย้อนดุผมด้วยว่าพ่อ
พ่อปั้นหนูมาเนี่ยคืออะไร หนูอยากจะไปเล่นนี่คือความฝันของหนู เราก็ต้องปล่อยเขาไป อนาคตของชนาทิพย์สงกระสินจากนี้ยังอีกยาวไกล ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ที่แน่ๆเขากำลังจะไปเฉิดฉายที่ต่างแดน ผมได้ไปเล่นอะแล้วผมต้องไปเล่นตัวจริงก็ได้ไงผมจะไม่ยอมเป็นตัวสำรองของใคร